สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำที่เช็คไฟ USB กันนะครับคือบางทีเราอาจจะเคยเจอปัญหาที่ว่าเวลาเราเสียบสายชาร์จแบตแล้วไฟมันไม่เข้านะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่มือถือของเราหรือว่าเป็นที่อะแดปเตอร์กันแน่ถ้าเรามีที่เช็คไฟติดตัวไว้บ้างก็จะช่วยให้เรารู้ปัญหาและหาทางแก้ไขได้ดียิ่งขึ้นวันนี้ก็เลยจะมาทำที่เช็คไฟ USB กันอุปกรณ์ที่จะใช้ก็มีสายไฟ USB หลอดไฟไดโอดขนาดเล็กเทปกาวพันสายไฟแล้วก็กรรไกรก่อนอื่นก็ลอกยางหุ้มสายไฟออกก่อนให้ทำทั้งของหลอดไฟและสาย USB พันสายไฟให้ตรงสีกันแล้วพันเทปกาวให้แน่นหนาเสร็จแล้วพันเทปกาวปิดท้ายอีกรอบเพียงเท่านี้เราก็จะได้ที่เช็คไฟ USB เอาไว้ใช้แล้วถ้ายังเห็นว่าไม่สวยเราก็สามารถนำไฟตัวนี้ไปใส่กับตุ๊กตาหรือตัวการ์ตูนที่เราชื่นชอบก็ได้เท่านี้เราก็จะได้ตุ๊กตาเรืองแสงเอาไว้เช็คสถานะไฟของช่องเสียบ USB แล้วครับเป็นไงครับสวยเลยใช่ไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ